Teenage Mutant Ninja Turtle หรือในชื่อย่อ TMNT Teenage Mutant Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Heroes in a half shell. Turtle power. เต่านินจาถูกสร้างขึ้นในปี 1984 จากผลงานของนักวาดการ์ตูน2เพื่อนซีที่ชื่อเควิน อีสแมนกับปีเตอร์ แลตส์โดยมีแนวคิดและจุดประสงค์ที่จะล้อเลียนการ์ตูนดังๆในยุคนั้นอันได้แก่เรื่อง Marvel Daredevil ฉบับของแฟรงค์ มิลเลอร์ที่สานต่องานจากผู้วาดคนก่อนเรื่องที่2คือ The New Mutant จาก Marvel Comics อีกเช่นกันเรื่องเซเบรัสของผู้เขียนที่ชื่อเดฟซิมและเรื่องสุดท้ายที่ชื่อว่าโรนินซึ่งเป็นผลงานเรื่องแรกของแฟรงค์ มิลเลอร์ที่มีโอกาสสร้างสรรค์ผลงานการ์ตูนของเขาเองจริงๆจากนั้นปีเตอร์และแลสก็ได้รวมเงินกันประมาณ 30,000 กว่าบาทเพื่อตีพิมพ์เป็นหนังสือ Teenage Mutant Ninja Turtle ฉบับแรกออกมาเป็นจำนวน 3,000 เล่มปรากฏว่าหนังสือคอมิกรุ่นแรกในปี 1984 นั้นขายหมดลงอย่างรวดเร็วทำให้ทั้งสองต้องตีพิมพ์เพิ่มและขายได้อีกหลายหมื่นเล่มจนทำให้ชื่อของเต่านินจานั้นโด่งดังขึ้นมาในเวลาไม่นานซึ่งปัจจุบันหนังสือ TMNT ล็อตแรกที่ผลิตออกมานั้นมีราคารีเซลถึง 1.5 ล้านบาทกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นทั้งสองก็ได้ก่อตั้งสตูดิโอขึ้นที่ชื่อว่ามิลาสตูดิโอโดยความหมายของมันก็คือสตูดิโอลวงตาเพราะว่าทั้งสองนั้นไม่ได้เปิดสตูดิโอที่ใหญ่โตขึ้นมาจริงๆจังๆนั่นเองแต่ความจริงแล้วเขาเพียงใช้แค่ห้องนั่งเล่นที่บ้านอุปโลกว่าเป็นสตูดิโอก็เท่านั้นว่ากันว่าต้นแบบของเต่านินจาทั้ง4นั้นมาจากเต่าแก้มแดงหรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Red Ear Strider ซึ่งเป็นเต่าน้ำจืดชนิดหนึ่งมีถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือในพื้นที่ชุ่มน้ำแถบรัฐอิลลินอยส์แม่น้ำมิสซิสซิปปีจนไปถึงอ่าวเม็กซิโกแต่เหตุที่มันได้ชื่อว่าเต่าญี่ปุ่นนั้นเพราะว่าในประเทศไทยมีพ่อค้าชาวญี่ปุ่นเป็นบุคคลแรกที่นำเต่าชนิดนี้เข้ามาขายจึงทำให้ได้ชื่อว่าเต่าญี่ปุ่นนั่นเองวัยรุ่นเต่านินจานั้นเป็นการ์ตูนอเมริกันในเรื่องราวของเต่าที่โดนสารเคมีออสจากมนุษย์ต่างดาวจนกลายพันธุ์มาเป็นมนุษย์และถูกเลี้ยงโดยอาจารย์หนูที่ชื่อสปินเตอร์ที่อาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำซึ่งก็ได้ถูกสารเคมีมาก่อนหน้านั้นเหมือนกันโดยอาจารย์สปินเตอร์นั้นเป็นทั้งพ่อบุญธรรมและอาจารย์ผู้ฝึกสอนวิชานินจานินจิตสึให้กับเต่าทั้ง4ตัวอีกด้วยรวมถึงให้อาวุธและผ้าคาดตาสีแดงกับเต่าทุกตัวแต่ในเวอร์ชั่นใหม่ผ้าคาดตาจะเปลี่ยนเป็นสีของเต่าแต่ละตัวเพื่อให้ง่ายต่อการจดจำโดยชื่อของเต่านินจาทั้ง4นั้นตั้งตามชื่อของศิลปินดังในยุคเรเนซองส์จากหนังสือศิลปะที่สปินเตอร์พบเจอระหว่างอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำอันได้แก่ลีโอนาร์โดหรือเรียกสั้นๆว่าลีโอเต่าผู้ใช้ดาบนินจาคาตานะคู่ใส่ผ้าคาดตาสีฟ้าเป็นทั้งพี่ใหญ่และผู้นำที่สงบนิ่งมีระเบียบรักสันโดษมีปรัชญาในตัวเองสูงแต่ในเวอร์ชั่นต้นฉบับนั้นเขาก็เป็นเต่าที่ใจร้อนพอๆกับราฟาเอลเลยนะตั้งชื่อตามลีโอนาร์โด ดาวินชีบุคคลผู้มีชื่อเสียงในยุคเรเนซองส์มีอัจฉริยะในทางด้านวิทยาศาสตร์แพทย์กวีดนตรีจิตรกรรมประติมากรรมและสถาปัตยกรรมผลงานที่มีชื่อเสียงของดาวินชีได้แก่ภาพพระกายอาหารมื้อสุดท้าย The Last Supper ภาพ Vitruvian Man และภาพที่โด่งดังไปทั่วโลกคือโมนาลิซาไมเคิลแองเจโลหรือไมกี้ใช้กระบอง2ท่อนเป็นอาวุธหรือเรียกอีกอย่างว่านันชากุมีผ้าคาดตาสีส้มมีความว่องไวมากที่สุดในกลุ่มมีนิสัยน่ารักสนุกสนานชอบคุยตลกขำขันมีคำที่ติดหูคนดูอย่างคำว่าคาวาบังกะตั้งชื่อตามไมเคิลแองเจโลไมเคิลแองเจโลนั้นเป็นทั้งจิตรกรประติมากรและสถาปนิกเป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคเรเนซองส์ทัดเทียมกับเลโอนาร์โด ดาวินชีผลงานที่มีชื่อเสียงได้แก่งานแกะสลักรูปดาวิดภาพเขียนที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขาคือ The Creation of Adam และภาพ The Last Judgment ที่ใช้เวลาทำนานถึง8 ปีกว่าจะแล้วเสร็จราฟาเอลหรือราฟเต่าที่มีอาวุธเป็น3ง่ามขนาดเล็กในภาษาญี่ปุ่นเรียกกันว่าไซมีผ้าคาดตาสีแดงมีนิสัยใจร้อนก้าวร้าวบ้าพลังและไม่ฟังใครแต่ในใจลึกๆแล้วเขาก็เป็นเต่าที่รักพวกพ้องแบบสุดๆ
ตั้งตามชื่อลาฟาเอลซึ่งเป็นจิตรกรและสถาปนิกผู้มีผลงานโดดเด่นเป็นหนึ่งใน3ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่แห่งยุคเรเนซองส์ต่อจากเลโอนาร์โด ดาวินชีและไมเคิลแองเจโลผลงานที่มีชื่อเสียงได้แก่ภาพ The Marriage of the Virgin ภาพ Disputation of the Holy Sacrament และหนึ่งในภาพที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของลาฟาเอลนั่นคือภาพ The School of Athens ดอนนาเทโลหรือดอนนี่ใช้กระบองยาวหรือที่เรียกว่าโบสตาฟเป็นอาวุธมีผ้าคาดตาสีม่วงเขามีความสามารถในการต่อสู้น้อยที่สุดในกลุ่มนินจาเต่าแต่ก็มีความฉลาดมากที่สุดเข้ามาทดแทนเป็นวิศวกรเป็นนักประดิษฐ์สามารถสร้างอุปกรณ์ไฮเทคออกมาให้เพื่อนได้ใช้อยู่เสมอแถมยังเป็นคนขับรถให้เพื่อนๆอีกด้วยนะตั้งชื่อตามโดนาเตโลเป็นสุดยอดประติมากรแห่งยุคเรเนซองส์ผู้เชี่ยวชาญในงานประติมากรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหินอ่อนและสำริดผลงานชิ้นเยี่ยมในยุคแรกๆที่ได้สร้างชื่อให้กับเขานั่นก็คือรูปสลักเซนต์มาร์กงานแกะสลักหินอ่อนชิ้นใหญ่แคนโทเรียที่เมืองฟลอเรนซ์และผลงานชิ้นเอกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของเขานั่นคือรูปปั้นดาวิดที่กำลังเหยียบศีรษะของโกไลแอธอยู่นั่นเองตัวละครหลักอื่นๆได้แก่อาจารย์สปรินเตอร์นั้นต้นกำเนิดมีอยู่หลากหลายเวอร์ชันด้วยกันอย่างเวอร์ชันแรกในปี 1984 เขาเป็นเพียงชาวญี่ปุ่นที่โชคร้ายโดนสารเคมีออสจนกลายร่างเป็นหนูส่วนในเวอร์ชั่นปี 2003 เขาเป็นหนูเลี้ยงของอาจารย์สอนศิลปะป้องกันตัวที่ชื่อฮามาโตะโยชิภายหลังอาจารย์ผู้นั้นได้ถูกฆ่าตายหลังจากนั้นหนูตัวนั้นก็ได้ถูกสารเคมีที่ชื่อว่า TCRI ที่มนุษย์ต่างดาวอูทอมผลิตขึ้นมาจนต้องหลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ในท่อระบายน้ำเพื่อไม่ให้มนุษย์พบเห็นเข้าเอพิล โอนิลในเวอร์ชั่นปกติตั้งแต่ปี 1987 เธอเป็นนักข่าวสาวผมแดงจากสำนักข่าวช่อง 6 ที่ได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มเต่านินจาที่กำลังจะถูกกลุ่มอันธพาลฟุตแคลนทำร้ายนั่นทำให้เขาเป็นมนุษย์คนแรกที่ได้รู้จักกับเต่านินจาทั้ง 4 รวมไปถึงอาจารย์หนูด้วยแต่ในเวอร์ชั่นปี 2003 นั้นเธอเป็นผู้ช่วยนักวิทยาศาสตร์ชื่อแบ็กเตอร์สต็อกแมนต่อมาเธอเปิดร้านขายของเก่าหายากเพื่อแสวงหาของเก่ามาค้าให้กับคนรวยที่มีอำนาจแต่ในเวอร์ชั่นต้นฉบับปี 1984 จริงๆแล้วนั้นเอพิลนั้นเป็นสาวผิวสีแต่สมัยนั้นยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับจึงไม่ได้รับความนิยมในยุคนั้นจึงปรับให้มาเป็นสาวผิวขาวผมแดงแบบที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองเคซี่โจหรือชื่อจริงก็คืออโนเบอร์นิตเขาได้ตั้งตัวเป็นสารเตี้ยภายใต้หน้ากากฮอกกี้สีขาวมาพร้อมกับไม้ฮอกกี้อาวุธคู่กายเพื่อร่วมช่วยเหลือกลุ่มเต่านินจาต่อสู้กับพวกฟุตแคลนมีความสนิทสนมกับลาฟาเอลและได้หลงรักกับเอพิล โอนิลและก็มักจะทะเลาะกันบ่อยๆกับดอนนาเทโลเพราะเขาก็แอบชอบเธออยู่เช่นกันชูเรดเดอร์นั้นเป็นกลุ่มผู้นำฟุตแคลนนินจาและยังเป็นศัตรูตัวฉกาจของกลุ่มเต่านินจาเขาเป็นผู้ที่ลงมือฆ่าฮามาโตะโยชิอาจารย์ของหนูสปรินเตอร์โดยความเป็นจริงภายใต้ชุดเกราะเหล็กซามูไรของเชเลดเดอร์นั้นมีร่างกายสีแดงซึ่งนั่นก็คือมนุษย์ต่างดาวอูทรอมนั่นเองอูทรอมเป็นชื่อเรียกพวกมนุษย์ต่างดาวที่มีขนาดลำตัวเท่ากับหัวของคนส่วนใหญ่ลำตัวจะเป็นสีชมพูรูปร่างคล้ายกับปลาหมึกแต่จะมีหนวดที่สั้นกว่าทำให้เคลื่อนไหวได้ช้าพวกมันจึงเคลื่อนไหวด้วยจานร่อนหรือหุ่นยนต์แทนได้เข้ามาอาศัยในโลกเป็นเวลานับร้อยปีแล้วพวกมันได้สร้างสารเคมีที่ชื่อ TCRI ซึ่งเป็นสารเคมีที่เปลี่ยนให้สัตว์กลายพันธุ์มาเป็นมนุษย์เพื่อหวังที่จะยึดครองโลกนั่นเองแครงมนุษย์ต่างดาวตัวนี้พื้นเพมาจากดาวอูทรอมมินอมใน Dimension X ซึ่งเขาถูกเลี้ยงดูมาในสนามรบในฐานะลูกชายของจักรพรรดิควานินแครงได้สร้างเทคโนโดรมร่วมกับวันดากัสแต่แล้วจู่ๆเขาก็ถูกขับไล่เนรเทศไปยังโลกมนุษย์แต่เขานั้นได้นำเทคโนโดรมติดมาด้วยและเมื่อถึงบนโลกนี้เองเขาได้พบกับพันธมิตรนั่นก็คือเชเรดเดอร์ร็อกสเตรดี้และบีบ๊อบ
ทั้งสองเป็นมนุษย์ธรรมดาในกลุ่มอันธพาลฟุตแคลนจนกระทั่งได้มาเจอกับเชเรดเดอร์จึงได้ชวนมาเป็นลูกน้องแต่เพื่อที่จะให้พวกมันมีพลังมากขึ้นเชเรดเดอร์จึงได้นำทั้งสองมาทดลองกับเซรุ่มในห้องแลบที่มียีนแรดและหมูป่าที่ถูกขโมยมาจากสวนสัตว์จนร็อกสเตดี้และบีบ๊อบได้กลายมาเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ในที่สุดแต่ทว่าทั้งสองกลับไม่ได้ฉลาดขึ้นเลยแบ็กสเตอร์สต็อกแมนเขาคือนักวิทยาศาสตร์สตีเฟื่องที่สร้างหุ่นกองทัพหนูมอลเซอร์เพื่อหวังจะแก้ปัญหาเหล่าร้ายในนครนิวยอร์กแต่แท้จริงแล้วเขามีจุดประสงค์แอบแฝงเพื่อหวังจะปล้นเงินในธนาคารนอกจากการ์ตูนที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วสิ่งที่ส่งให้เต่านินจาโด่งดังอย่างต่อเนื่องนั่นก็คือวิดีโอเกมซึ่งในยุค 90 นั้นจัดได้ว่าเป็นยุคทองของเกมนินจาเต่าเลยก็ว่าได้มีเกมฮิตตั้งแต่เครื่อง Famicom เกมบอยและ Super Famicom ซึ่งลองชมดูกันได้ในท้ายคลิปนี้และสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กันตอนต่อไปสวัสดีครับ